ต่อไปใช่ยึดจัดอ่ะนี่เรากำลังจะไปดูการเชฟทำอาหารครับมีพิธีกรชื่อดังครับไอซ์สลัดยูครับ นี่นะครับมื้อนี้ของพวกเราไก่ย่างยังไม่ได้ย่างเชฟใหญ่ของกลุ่มนะครับโจโจซังทำอะไรอยู่ทำกระเทียมทอดกรอบนี่ครับกระเทียมเจียวในไฟที่ประมาณไหนครับทำปานกลางปานกลางนะครับมีเยี่ยมไปนี่เราจะทำอะไรต่อครับเจียวกระเทียมเสร็จแล้วว่าจะผัดเห็ดและผักบุ้งนะไม่ใส่หมูใส่ไก่ไงเลยโหมุมนี้หล่อมากครับจริงๆเหมือนพี่โออนุชิตเลยอะผัดมื้อนี้เป็นอร่อยมาดูคนนี้ดูครับเราจะรอดูจังหวะที่เขาพลาดโดนเลือดครับตอนพลาดโดนเลือดด้วยถ้าติดกล้องแล้วเฮ้ยเลือดใครวะนะแต่กูเองด้วยมึงใส่หมูอ่ะดูมุมที่หล่อเขาโอ้โหมุมนี้หล่อมากเลยอะแลมโบ้อะแลมโบ้อะไรวะดูก็น่าเป็นปากคุณเจ้าชู้คุณเจ้าชู้โอ้ยไม่น่ารักว่ะมาไปวะเนี่ยอีขาวปุ๊บเข้าในห้องน้ำแล้วไม่ใช่แบบกูนะเข้าในห้องน้ำเอานี่ครับเชฟนะครับกงโชโก้ครับโอ้นี่นักชิมครับอะไรเชฟหมีนี่เป็นใส่หมูผงครับใส่หมูชิ้นใส่ดิขายหน้าตาหน้าตื่อมากเลยนะโอ้โหตามสักฉากไหมครับนี่ครับล้างจานครับคนนี้ครับไปตามล้างจานครับเชฟหมีถ้าไม่มีเขาเราจะไม่มีอะไรแดกนะครับถ้าไม่มีเขาเราจะไม่มีจานเราจะไม่มีจานแดกกันเลยทีเดียวยศดูข้าวดิข้าวนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยตอนนี้ซื้อเอาครับไม่ต้องพูดถึงไม่มีอะไรขายทำไมทำอะไรนี่ครับกำลังใส่มะนาวยำมะป๋องยำปลากระป๋องนะครับใส่เม็ดลงไปด้วยเวลาเคี้ยวมันได้ขมเลยครับทีนี้เม็ดสวรรค์เนี่ยดูครับนี่ครับเขาไม่ได้กินเป๊ปซี่นะครับเขากินเหล้านี่นะครับเหล้านะครับอ๋อสูไม่ได้ชัดครับดูหน้าตาครับกึ่มแล้วทำเพี้ยอะไรขอแล้วรถเดินครับจบครับผมพนุพงศ์ถ่ายภาพอัตพลรายงาน